ทัศนศึกษาโรงงานถ่านแฮนเนอร์ซอนเอง อยากรู้ไหมว่าข้างในถ่านมันมีอะไร กูอยากรู้ก่อนว่าเสียงมึงเป็นอะไร ไม่สบาย อ๋อ เดี๋ยวเข้าไปดูกันดีกว่า ว่าถ่านให้ไฟยังไง ไปครับ เหมือนเสียงภาคเนาะ ขอแนะนำให้ทุกท่านรู้จักกับคุณอุ้มครับผม สวัสดีครับไพโรจน์วงศ์ศรีษานะครับชื่อเล่นชื่ออุ้มเป็นผู้จัดการฝ่ายผลิตของโรงงาน Panasonic Energy ประเทศไทย ขั้นตอนที่ 1 คืออะไรครับผม ก็จะเป็นการผลิตกระบอกถ่านไฟฉาย ว่าถ่านไฟฉายเนี่ยครับคือมันเป็นไซส์ไหนครับ ที่จะพาเยี่ยมชมวันนี้นะครับจะเป็นไซส์ 2A จริงๆ เรามีหลายไซส์สำหรับถ่านอัลคาไลน์เราผลิตที่นี่เราผลิต 3 ไซส์ด้วยกันนะครับก็จะมี 2A 3A แล้วก็ถ่าน 9 โวลต์ ใครเป็นคนคิดว่าไซส์นี้เรียกว่า AA 3A อะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นสแตนดาร์ดเป็นมาตรฐานที่เขากำหนดไว้ระหว่างมาตรฐานนานาชาติก็เรียกว่ามาตรฐาน IEC ก็คือร่วมกันระหว่างประเทศ เพื่อจะไปใช้อุปกรณ์สามารถคอมมอนกันได้หลากหลายจริงๆมันก็จะมีหลากหลายโค้ดที่เขาเรียกกันของเราก็จะเรียกอีกโค้ดหนึ่งของญี่ปุ่นก็จะเรียกอีกโค้ดหนึ่ง อย่างถ่าน 2A อย่างเงี้ยครับ ถ้าไปอยู่ที่ญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่าถ่านอะไรครับ เบอร์ 3 แล้วถ้าเป็นถ่าน 3A ไปอยู่ญี่ปุ่นเขาจะเรียกเบอร์อะไร เบอ ครับ ร์ 4 เป็นเบอร์ 4 ถ้าเป็นถ่านอัลคาไลน์ก็ที่นี่เรียก LR6 ถ้าจะเป็นถ่านแมงกานีสหรือถ่านซิงค์คาร์บอนเนี่ยจะเรียกว่าถ่าน R6 ไม่เหมือนกัน สกีมีแมงกานีสอีก มีมันโอ้เดี๋ยวมันอีกเยอะเลยอะ ที่นี่เราผลิตอยู่ 2 ชนิดแบ่งตามประเภทมาเลยนะ ชนิดแรกก็คือซิงค์คาร์บอนที่เราเรียกกันก็คือถ่านแมงกานีสถ่านเขียวถ่านดำที่เราเห็นเมื่อกี้เนี่ย ถ่านรุ่นเก่าใช่ไหม ถู ครั ก บ ต้องครับถูกต้องครับส่วนที่ 2 ก็คือถ่านอัลคาไลน์อัลคาไลน์ที่นี่ก็จะมีอัลคาไลน์ปกติกับอัลคาไลน์อีโวตา พอสีแดงกับพอสีน้ำเงิน น้ำเงินถูกต้องครับ แล้วถ่านอัลคาไลน์กับแมงกานีสมันต่างกันไงครับ ข้อแรกเลยที่แตกต่างกันก็คือองค์ประกอบภายใน อย่างที่ 2 ก็คือสารละลายนำไฟฟ้า สารละลายนำไฟฟ้าถ้าเป็นถ่านแมงกานีสนะครับก็จะเป็นสารนำไฟฟ้าชนิดที่เป็นกรดแต่ถ้าเป็นอัลคาไลน์ก็จะเป็นสารนำไฟฟ้าชนิดด่างหรือเรียกว่าอัลคาไลน์อิเล็กโทรไลต์ซึ่งเป็นชื่อของถ่านอัลคาไลน์อันนี้คือองค์ประกอบนะฮะเรื่องประสิทธิภาพก็อีกเรื่องหนึ่งสำหรับถ่านอัลคาไลน์แล้วเนี่ยฮะการผลิตเนี่ยมันจะยุ่งยากซับซ้อนกว่า การบรรจุองค์ประกอบทุกอย่างที่ใส่ไปในถ่านอัลคาไลน์เนี่ยมันจะมีความหนาแน่นมากกว่าเพราะฉะนั้นไฟมันก็จะได้นานกว่า ซึ่งวันนี้เราจะได้ดูถ่านอัลคาไลน์ เริ่มต้นขั้นตอนแรกที่กระบวนการผลิตกระบอก จะเริ่มจากนำแมทเทียลคอยพวกนี้มาเป็นเหล็กแต่ไม่ใช่เหล็กธรรมดา มันเป็นเหล็กเคลือบนิกเกิลแบบพิเศษ แล้วทำไมต้องเคลือบนิกเกิลด้วยครับ มันจะเพิ่มประสิทธิภาพในการนำไฟฟ้าได้ดียิ่งขึ้น พอเริ่มการนำไฟฟ้าได้ดีเนี่ยไฟฟ้าที่เราผลิตในตัวถ่านเนี่ยมันก็จะส่งสู่อุปกรณ์ได้ดียิ่งขึ้นด้วย แผ่นหนึ่งเนี้ยมันหนักเท่าไหร่แล้วมันผลิตได้เท่าไหร่ครับ จับได้ไหมครับ จับได้ครับแต่ยกไม่ได้ เฮ้ย คุณอุ้มท้าทายผม โอ้โห ไม่มีทางเลย ไม่มีทาง ถ้ากูยกขึ้นเมื่อกี้นะ มึงตามหายานอวกาศดาวนาเมกแถวนี้ได้เลย แต่ว่าหนักขนาดนี้ครับ ถึงเวลาจริงๆ เวลาใช้เราต้องเอาไปหลอมก่อนป่ะครับ ไม่ต้องครับพร้อมที่จะทำเป็นกระบอกแล้ว มันคือเครื่องขึ้นรูปบอดี้ของถ่านแล้วครับ ถูกต้องครับ หน้าตาเหมือนก็คือเหมือนแกะเทปอันหนึงใหญ่ๆ แล้วก็ม้วนเข้าไปรีดออก กระบวนการขึ้นรูปของมันเนี่ยมันจะเริ่มจากการตัดก่อนเป็นลักษณะเป็นแผ่นกลมๆพอเรายืดแล้วเนี่ยมันจะเป็นชิ้นส่วนของขั้วบวก ขั้วบวกคือขั้วที่มีจุกโผล่มา ทำอย่างนี้ขายเลยได้ไหม เท่นะ เท่มาก แสดงว่าไอ้ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ทั้งหมดคือขั้วบวกอะครับ ใช่ ถูกครับเพราะฉะนั้นด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นขั้วบวกทั้งหมดแต่ว่าปกติตามท้องตลาดเราไม่เห็นเพราะว่ามันหุ้มฉลากอยู่ ผมอยากรู้ตั้งแต่เด็กแล้วอ่ะ ไอ้ทรงเนี้ยมันต้องเป็นทรงนี้เท่านั้นเหรอครับทำไมต้องเป็นวงกลมแบบเนี้ยทำไมไม่เป็นแบบรูปอื่น ใส่กับอุปกรณ์ได้ง่าย ถ้าเป็นเหลี่ยมมันก็จะไปกดกับตัวเทอร์มินอลที่รับไฟฟ้าของอุปกรณ์ทำให้เสียหาย อาจจะทำหน้าที่เป็นเหมือนกระดุมด้วยก็ได้ คุณเคยเห็นกระดุมเป็นแบบพลิปปักอย่างนี้ป่ะพอมันมีไอ้นี่ยื่นออกมาปั๊บมันอาจจะทำให้มันแน่นขึ้นไปไหนต่อดี พอเสร็จขั้นตอนเนี้ยจะเห็นได้ว่าปากมันยังไม่เสมอกันปากกระบอกนะครับเราต้องตัดให้ความยาวมันได้มาตรฐาน เพราะว่านี่เป็นมาตรฐานข้อกำหนดของนานาชาติว่าการผลิตถ่านไฟฉายต้องความยาวต้องเท่ากันหมด นอกจากตัดปากกระบอกเรามีการเช็คว่ากระบอกนี้มีรั่วไหมด้วย เพราะว่าในขณะขึ้นรูปเนี่ยเผื่อมันมีดีเฟกต์อาจจะทำให้เกิดรูรั่วรอยปรุต่างๆเนี่ยนะครับมันจะทำให้ส่วนผสมที่อยู่ในถ่านเราเนี่ย ไหลรั่วออกมา หรือลีกออกมาใช่ครับเพราะฉะนั้นก็จะมีการตรวจรั่วอีกครั้งหนึ่ง แปลว่าต้องเช็คทุกอันเลยเหรอครับ เช็คทุกชิ้นครับ โอ้โห ก็หลังจากที่เราตัดปากกระบอกมาพร้อมกับเช็ครั่วแล้วเนี่ยครับเราต้องมาทำความสะอาดเพราะว่าในการขึ้นรูปกระบอกเนี่ยเราใช้สารหล่อเย็นที่มันมีส่วนผสมของน้ำมันเพราะฉะนั้นเราต้องทำความสะอาดกระบอกเนี่ยให้สะอาด ล้างด้วยน้ำธรรมดาเลยไหมครับ เป็นน้ำร้อนครับ เริ่มล้างยังไงครับ จริงๆก็คือชิ้นงานจะผ่านตามสายพานเนี่ยนะครับก็จะหยิบทีละกระบอกก็จะล้างภายในภายนอกพอล้างเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีน้ำอยู่บางส่วนนะครับก็จะใช้ลมเป่าแล้วก็ใช้ระบบความร้อนไล่หยดน้ำที่เหลืออยู่ก่อนส่งไปกระบวนการถัดไป อันนี้คือที่เราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเหรอครับ ถูกต้องครับอันนี้คือล้างเสร็จแล้วก็จะได้กระบอกที่แห้งสะอาด แต่มันแห้งเร็วมากเลยนะครับ ใช้เป่าลมอย่างนี้เหรอครับ ก็มีทั้งเป่าลมแล้วก็ฮีตเตอร์ให้ความร้อน ดังนั้นนะครับก็กระบอกที่ล้างสะอาดเสร็จแล้วนะครับจะมายิงสารตัวนำไฟฟ้าเคลือบผิวด้านในกระบอกอีกทีหนึ่ง แต่
ที่คุณอุ้มบอกไว้เมื่อกี้ว่าตัวโลหะเนี้ยเป็นตัวนำไฟฟ้าที่ดีอยู่แล้ว เราต้องพ่นเคลือบเข้าไปเหรอครับ อันนี้เป็นระหว่างขั้วบวกกับตัววัสดุอีกรอบหนึ่งคือตัวของกระบอกนี้ก็นำไฟฟ้าได้ดีอยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาเราใส่ขั้วบวกไปแล้วเนี่ยฮะขั้วบวกมันก็สามารถสื่อสารกับตัวเปลือกนอกหรือว่าตัวเคสของกระบอกได้อีกรอบ โอเคครับ หลังจากที่ยิงเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาตรวจเช็คนะครับรูปลักษณ์ภายนอกว่ากระบอกที่เราขึ้นรูปมาเนี่ยมันมีรอยบุบรอยข่วนรอยยุบไหมก็จะมาเช็คตรงนี้โดยใช้ระบบกล้องตรวจจับภาพก็จะตรวจชิ้นต่อชิ้นเลย หลังจากเสร็จแล้วนะครับตัวที่ได้ก็จะเป็นกระบอกที่จะเตรียมไปใส่ขั้วบวกก็จะถูกลำเลียงลงกล่อง มาถึงพอเสร็จนี้บอกเลยว่าเหมือนปอกกระสุนปืนมากถ้าเกิดสมมุติเราไปใช้เลยเนี่ยครับมันจะมีปัญหาไหมครับหรือว่ามันต้องมีตัวฉลากอะไรบางอย่างติดข้างนอกด้วย นี่ครับมันเสี่ยงต่อการเกิดการช็อตถ้าไม่มีฉลากเลยเนี่ยเวลาเอาไปใช้เนี่ยฮะความอันตรายก็คือมันอยู่ใกล้ขั้วลบมากๆถ้าไม่มีฉลากนะครับแต่ถ้าเราหุ้มฉลากแล้วเนี่ยมันก็จะแบ่งไปเลยครับว่าขั้วบวกอยู่ตรงนี้ขั้วลบอยู่ตรงนี้เพราะฉลากก็คือจะทำหน้าที่เป็นฉนวน แต่ว่าฉลากมีประโยชน์ มีประโยชน์ครับ ศิษยานุศิษย์ทุกท่านเมื่อเราได้ตัวตะกรุดแล้วนะครับ ต่อไปทางPanasonic จะพามาดูการผลิตมวลสารที่อยู่ภายในตัวตะกรุด อ๋อ นี่คือมวลสารนะฮะเดี๋ยวเข้าไปดูปลุกเสก ครับผมการปลุกเสกจะอยู่อีกท่อนหนึ่งมวลสารที่ว่านี้เป็นมวลสารที่ให้พลังงานบวก ถูกต้องครับ เห็นไหมผมรู้หมด มวลสารที่ว่าเนี่ยนะครับก็จะเป็นสารประกอบของแร่แมงกานีสซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักในการผลิตขั้วบวก ไม่ว่าจะเป็นถ่านซิงค์คาร์บอนหรือว่าถ่านอัลคาไลน์ก็คือจะใช้สารประกอบแร่แมงกานีส นี่มีสัตว์ในตำนานนะ มีสิงห์คาร์บอนนะ มวลสารนี่ศักดิ์สิทธิ์ ขอถามว่าเด็กสายสิญจน์ครับเมกานิสมันมีข้อดียังไงครับ มันจะใช้งานคู่กับตัวอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นขั้วลบขั้วลบกับขั้วบวกเนี่ยมันมีหน้าที่รับแล้วก็ให้อิเล็กตรอนพอรับให้อิเล็กตรอนก็คือมันเกิดประจุไฟฟ้านั่นเองมันก็มีตัวให้มันต้องมีตัวรับก็หลังจากที่เราได้มวลสารที่พี่เอสว่าเนี่ยนะครับก็จะมาคลุกเคล้าด้วยกันพอเข้ากันดีส่วนผสมเข้ากันดีนะฮะเราจะทำให้มันเป็นรูปเกล็ดหรือเลือกเอาเฉพาะไซส์ที่พอใช้ได้ ไม่ใช่ว่าผงทุกตัวจะใช้ได้ อันนี้ขอโทษนะ ผมไม่ได้กำลังตาผมไม่ดีถูกไหมนี่มันคือตัดใช่ไหม มองแล้วตาเบลออ่ะ ไสยศาสตร์มีจริงนะอย่าไปทัก อาจารย์ทำไมมันต้องตัดอย่างนี้ฮะ เหมือนเราล่อนไงครับ ร่อนใช่ไหม ใช่เหมือนเราล่อน อ๋อโอ้ยศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ สาธุ ได้ขนาดที่แน่นอนแล้วเนี่ยนะครับเราจะส่งเข้าเครื่องอัด อันนี้จะเป็นเครื่องอัดขั้วบวกอัดยังไม่พอใส่เข้าไปในกระบอกที่เราสร้างจากแผนกเมื่อกี้ เรียกตะกรุดได้ครับ เรียกตะกรุดได้ ก็จะได้ตะกรุดออกมา เดี๋ยวมันตาได้ละถูกแล้ว นี่นะญาติโยมพอเราใส่มวลสารที่ให้พลังบวกเข้าไปแล้วนะทำอะไรต่อเดี๋ยวให้ลูกศิษย์ผมอธิบายนะครับ มวลสารที่ว่าเนี่ยก่อนหน้านี้มันจะอยู่ในรูปของผงแค่ยังไม่ออกอิทธิฤทธิ์เฉยๆ ผมจับให้ดูดีกว่า เอ๊ะ อันนี้จะเป็นกระบอกเปล่า อันนี้คือขั้นตอนนี้ในการสร้างขั้วบวก ก็จะเป็นลักษณะทรงกระบอกกลวง กลวงด้านในเนี่ยเพื่อใส่ส่วนประกอบอื่นๆแล้วก็ขั้วลบลงไป อันนี้ก็คือขั้วบวกขนาดสวมเข้ากระบอก อันนี้คือเกินจากปกติมาถูกไหมฮะ อันนี้สวมยังไม่เสร็จจริงๆ ก็คือต้องสวมลงไปอีกก็กดลงไปอีก แต่ต้องกดด้วยเครื่องจักรมือเราสัมผัสไม่ได้ แล้วกดลงไปเป็นอย่างนี้เลยเหรอฮะ ใช่ครับ ต้องใส่ให้เต็มเพื่อให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน ถ้าเป็นเนื้อเดียวกันเนี่ยครับการนำไฟฟ้าก็จะได้ดียิ่งขึ้น ขลังหรือยังครับตรงนี้ ยังไม่ขลังยังไม่มีอิทธิฤทธิ์ เวเคิร์ฟเวเคิร์ฟ หลังจากที่เราใส่เม็ดเข้าไปแล้วเนี่ยฮะบางครั้งเนี่ยเม็ดมันอาจจะหลุดออกมาได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะไปขึ้นรูปโดยการทำร่องของกระบอก เพื่อไม่ให้ตัวเขาดันตัวเองออกมา ถูกต้องครับ แต่เราจะไม่เห็นไอ้เจ้าตัวข้อที่เราล็อกตัวนี้ไว้ เพราะว่าเรามีเปลือกหุ้มด้านนอกอีกทีนึง มีฉลากหุ้มอันนี้ก็คือเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะส่งขึ้นไปประกอบสารประกอบขั้วลบแล้วก็องค์ประกอบอื่นๆเนี่ยที่ชั้น 2 เมื่อกี้มีมวลสารครับที่ให้พลังบวกกับชีวิตทุกท่านแล้ว ต่อไปจะพาไปดูด้านคุณใสยบ้าง เป็นพลังด้านลบ โอ้เหรอ อ่า เรามีกระบอกมาให้ทุกท่านทาย อันนี้คือไซส์อะไรครับเนี่ย ให้พี่เอสทายครับว่าไซส์อะไร มันต้องเล็กกว่า 3A ลงไปอีก ใช่ อันนี้ 5A เลยอะ ไม่มีไซส์5เอง เอ้าแล้วนี่ทำมาทำไมครับ ไปทำถ่าน9โวลต์ ในตัวถ่าน 9 โวลต์มีเล็กๆ แบบนี้อัดอยู่ข้างในหลายๆ อัน ถูกครับ1ก้อน 1.5 โวลต์ จะมีแบบนี้อยู่ข้างในกี่อันครับ 6ก้อนครับ คุณผู้ดูที่ดูมาถึงตรงนี้ อย่าเพิ่งสงสัยแล้วพยายามไปเจาะไปแกะมันนะครับ ปล่อยเขาไว้อย่างนั้น Imagine เอาว่ามีสิ่งนี้อยู่ภายในฐานสี่เหลี่ยมอันนั้นโอ้ยตะกรุดสี่เหลี่ยมครับ ตะกรุดไม่ใช่ถ่าน มาถึงอีกหนึ่งชั้นแล้วคือถ้าตะเกียปลูกบ้านคือเหมือนแบบลงเสาเข็มบักโป้งปางเปงโป้งชั้นนี้มันเงียบมากครับชั้นนี้เรากำลังจะไปดูอะไรนะฮะ ก่อนที่จะใส่มวลสารพลังงานลบเนี่ยมันต้องใส่ตัวเซปเปอเรเตอร์หรือคือตัวขั้นระหว่างขั้วบวกกับขั้วลบ เพื่อบังคับให้ไฟวิ่งไปในทางที่เราต้องการให้เขาวิ่ง ถูกต้องครับเป็นเหมือนสะพาน แสดงว่าในตัวถ่านไฟฉายเนี่ยนะครับเราใส่มวลสารพลังงานบวกเข้าไป แล้วใส่พลังงานลบเข้าไปรวมกัน ซึ่งถ้าเราไม่ใส่ตัวเซปเปอเรเตอร์หรือว่าตัวแบ่งขั้วบวกขั้วลบปั๊บไฟมันก็จะวิ่งข้ามกันอยู่ตรงนี้ แต่จริงๆเราต้องการให้เขาวิ่งจากขั้วบวกวิ่งไปหาขั้วลบแบบนี้
เพื่อผ่านวงจรต่างๆ ของวัตถุต่างๆ ที่เราอยากใช้งานเขา ตัวกั้นเนี่ยฮะลักษณะเป็นเส้นใยพิเศษที่อนุญาตเฉพาะประจุไฟฟ้าเท่านั้นที่วิ่งไปผ่านได้สารอื่นๆวิ่งผ่านไม่ได้จริงๆมันมีอยู่2ขนาดมันก็จะมีเซปเปอเรเตอร์ที่ใส่ด้านข้างด้านล่างก็จะมีตัวอินซูเลเตอร์อีกตัวหนึ่ง แต่เป็นสี่เหลี่ยมเหรอครับ จะเป็นสี่เหลี่ยม เราไม่ได้ตัดเป็นทรงกลมหรืออะไรอย่าง ไม่ งี้ ครับเป็นสี่เหลี่ยมอันนี้ก็คือที่เราไปดูชั้นแรกจะเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็คือผ่านใส่เซปเปอเรเตอร์แล้ว ซึ่งลงไปลึกเหมือนกันนะครับรวมจนสุดเลยไหมฮะ ดู อัน เลย นี้ ครับตรงชั้นล่างเนี่ยก็จะมีแผ่นเล็กรองอยู่ แล้วก็มีตัวใหญ่นี่กดทับลงไปอีกทีหนึ่ง อ๋อแสดงว่าตัวมวลสารที่เป็นขั้วบวกจะอยู่เหมือนวงนอก แต่ว่าขั้วลบจะเหมือนเป็นแกนที่เสียบลงมาตรงกลางข้างใน ถูกครับ อ๋อแล้วก็มีไอ้แผ่นขาวๆอันนี้เป็นตัว กั้นบวกกับลบ เราจะมาใส่สารกันซึมหยอดสารกันซึมสารกันซึมเนี่ยครับจะทาอยู่บนขอบด้านบนอย่างนี้ด้านในนะฮะ เทแค่ขอบๆนี่แหละครับ ถูกครับ เพื่ออะไรครับ กันของเหลวหรือว่าส่วนประกอบอื่นๆเนี่ยซึมออกมาด้านนอก ออกมาจากทางขั้วลบ ใช่ครับ แสดงว่าตอนที่เราปิดผนึกเนี่ยไอตัวสารกันซึมเนี่ยจะเป็นเหมือนตัวซีลให้มันแน่นจริงๆ ไม่ให้มีสารอะไรไหลรั่วออกมา ชื่อของมันก็คือซีแลนต์นั่นแหละครับจากที่เราหยอดซีแลนต์แล้วนะครับก็จะมาหยอดสารละลายนำไฟฟ้าสารละลายนำไฟฟ้านี่ก็จะทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการนำไฟฟ้าระหว่างขั้วบวกกับขั้วลบ ซึ่งตัวนี้เหมือนเป็นของเหลว เป็นของเหลวครับ แล้วก็เป็นสารนำไฟฟ้าชนิดด่าง หรือภาษาอังกฤษเรียกอัลคาไลน์อิเล็กโทรไลต์ซึ่งก็เป็นที่มาของชื่อถ่านอัลคาไลน์นั่นเอง หลังจากที่เราเติมสารละลายนำไฟฟ้าเสร็จนะครับเราก็จะเติมสารประกอบขั้วลบสารประกอบขั้วลบของเรามันจะเป็นสังกะสีที่ทำให้มันเป็นผงแล้วก็ผสมอยู่ในรูปลักษณะของเจลจากนั้นนะครับก็กล้องก็จะมาตรวจสอบนะครับว่าการหยอดเนี่ยสมบูรณ์หรือเปล่าเนื่องจากด้านนอกนั้นเป็นขั้วบวกด้านในเป็นขั้วลบถ้าจะมีส่วนของสารประกอบขั้วลบมาพาดผ่านเนี่ยมันจะทำให้ถ่านนั้นเกิดการช็อตภายในถ่านตอนนั้นก็คือจะไม่มีไฟเลย ซึ่งทุกเครื่องก็เหมือนจะมีการตรวจจับไม่ว่าจะเป็นทั้งเลเซอร์ แล้วก็มีการถ่ายรูปอะไรอย่างนี้เหมือนเอ็กซเรย์ไว้ เลเซอร์ก็จะตรวจวัดระดับส่วนกล้องก็จะตรวจรูปลักษณ์ภายนอก ระดับได้สภาพการหยอดเป็นยังไง แล้วอย่างเครื่องจักรก็เป็นสเปคมาจากญี่ปุ่นอย่างนี้เลยป่ะครับ ใช่ครับเครื่องจักรที่เราใช้ผลิตอยู่ตอนนี้นะครับก็จะเป็นเทคโนโลยีล่าสุดจากญี่ปุ่น ก็จะเป็นเครื่องจักรที่มีความละเอียดสูง ก็จะเป็นระบบอัตโนมัติทั้งหมดมีการตรวจสอบคุณภาพทั้งตัวภายในก้อนถ่านเองแล้วก็สภาพภายนอกก้อนถ่านด้วย เพราะฉะนั้นเรื่องอิทธิฤทธิ์และคุณภาพของถ่าน Panasonic นะครับไว้ใจได้ คุณเคยเห็นไหมรถเด็กเล่นน่ะวางไว้นิ่งๆ ลูกผมนะ ธรรมดาต้องเอามือถ่ายอย่างนี้ถึงจะวิ่งได้ใส่ตะกรุดของ Panasonic เข้าไปแก๊กแก๊กคุณพระช่วย ผมวิ่งเอง วิ่งเอง ไม่น่าเชื่อ ทีวีที่บ้านวางไว้เฉยๆ ปุ่มเปิ่มไม่มีคุณทวดของผมดูช่องเดิมอยู่ทุกวัน วันดีคืนดีสาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ผมเอาถ่าน Panasonic ใส่เข้าไปในรีโมทกดโชะเปลี่ยนช่องได้ ก่อนหน้านั้นคือไม่เคยใส่ถ่าน Panasonic มาก่อน ใช่ คือไม่ได้มีแค่เครื่องใช้ไฟฟ้านะที่ใช้ถ่าน Panasonic วงการตลกก็ใช้ครับ เอาว่ามา ก่อนเปิดตัวทุกครั้งอ่ะวงการตลกทุกคนนะเขาทำอย่างนี้หมดเลย อ่า เขาถ่านก็เป็น4ก้อน มันจะเป็นถ่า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 น สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ไปคนเดียวได้ เราไปดูอะไรต่อกันดีครับ หลังจากที่ใส่สารประกอบขั้วลบไปแล้วนะครับเราก็จะมาใส่ตัวนำจะใส่ตัวนำขั้วลบก็จะหยิบจากเครื่องนี้มาใส่ทีละก้อน ตัวนำขั้วลบคือไอ้เข็มๆนั่นปะครับ ถูกต้องครับ เหมือนมีเครื่องที่แบบจะพลิกมันแล้วก็เสียบลงไป อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง อันนี้ก็คือชิ้นส่วนขั้วลบที่เราบอก ให้ดูอย่างนี้คือเป็นเข็มนะครับที่เสียบลงไปแล้วปั้ง พอเสียบขั้วลบเสร็จปั๊บทำอะไรต่อครับ ก็จะทำการปิดผนึกด้วยกระบวนการทางกล โดยการงุ้มปากกระบอกเข้าหากัน ใช้ไดร์นะครับไดร์ในการกดขึ้นลูก ก็จะเป็นลักษณะเหมือนแม่พิมพ์นะครับที่เป็นลักษณะเชฟแบบนี้ในการกด โอเคแต่แล้วตอนนี้แบบนี้พอถูกกระแทกไปก็จะขดมาแบบนี้ ใช่ครับ อันนี้ก็ลักษณะหน้าตาเหมือนถ่านปกติแล้วแหละ พวกนี้ก็คือถ่านมีไฟแล้วนะ แต่จะให้ใช้ได้แน่นอนก็ต้องตรวจสอบคุณภาพอีกรอบหนึ่ง คือเมื่อก่อนตอนเด็กๆ ผมมีความเข้าใจว่าเราจะเช็คว่าถ่านมีไฟอยู่ยังไงอ่ะด้วยการใช้น้ำลาย แต่ลิ้น แตะลิ้น ใช่ไหมฮะ ดูอันตรายไปนิดหนึ่ง แต่มาเช็คได้ไหม ลิ้นเราไม่สามารถวัดเป็นตัวเลขได้ หลังจากนะครับที่เราปิดผนึกขั้วลบเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมาตรวจเช็คแรงดัน แล้วก็กระแสแรงดันก็คือโวลต์กระแสก็คือแอมแปร์ก็จะมาเช็คที่นี่ทุกก้อนแล้วก็ตรวจสอบสภาพภายนอกด้วยว่ามันมีรอยบุบยุบหรือเปล่าตรงที่เราทำการปิดผนึกไว้มีการเช็คน้ำหนักด้วยว่าสารประกอบทุกตัวที่เราใส่เข้าไปในถ่านแล้วเนี่ยมันอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานหรือเปล่าพวกนี้เป็นระบบอัตโนมัติทั้งหมดถ้ามีปัญหาก็คือจะทำการรีเจ็คก้อนต่อก้อนเลย หลังจากนั้นนะครับถ่านพวกนี้นะครับก็จะถูกบรรจุลงกล่องรอเอาไปพันฉลาก ถ้าเอาแค่เปลือกนอกถือว่าการผลิตถ่านไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามมันถือว่าต้องเป็นสแตนดาร์ดเดียวกันถูกไหมเพราะมันต้องใช้ทั่วโลกแต่ถ้าเป็นด้านในอะครับ สูตรใครสูตรมันเป็นความลับของใครของ ค มั วาม น ลับของใครของมันถ่านแต่ละอันในตลาดเนี่ยไม่ได้เหมือนกัน ไม่เหมือนกันปริมาณสารเคมีอาจจะมากน้อยแตกต่างกัน ผมอยากรู้ว่าถ่านพวกนี้ครับมันมีอายุไหมครับแบบสมมติถ้าเราซื้อมาแล้วเราไม่ได้ใช้มันมีโอกาสไหมครับที่ถ่านมันจะประสิทธิภาพลดลง แต่ละยี่ห้อก็อายุไม่เท่ากัน แต่ถ้าของ Panasonic ของเราเนี่ยมีรับประกัน 10 ปี โอ้คือตั้งแต่วันที่เราผลิตเขาออกมา ถ้าเก็บไว้ไม่เกิน 10 ปี แล้วเรานำมาใช้จะยังได้คุณภาพอยู่ ถูกต้องครับจะยังได้คุณภาพอยู่ ต้องเก็บในอุณหภูมิที่เหมาะสมด้วย ไม่เย็นไม่ร้อนจนเกินไปก็น่าจะอุณหภูมิห้องปกติ สมัยเด็กๆครับ
เวลาเล่นเกมอยู่เกมบอยดับเอาถ่านถอดเลยไปแช่ตู้เย็นอัศจรรย์กลับมาใช้ได้อีกจริงไหม ได้เท่าไหร่นานไหมครับ แป๊บเดียวครับ5 นาทีอะไรเงี้ย10 นาที อุณหภูมิก็เป็นตัวหนึ่งในการกระตุ้นปฏิกิริยาเคมีด้านในแต่ว่ามันจะอยู่ได้นานแค่ไหนก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เฮ้ยผมมีอีกสูตรหนึ่งพี่ชายผมบอกว่าให้เอาถ่านอะไปทุบบูดบิดเบี้ยวนิดหน่อยอะ ฟังดูอันตรายจังวะ กระแทกหน่อย เป็นกระตุ้นอีกอย่างหนึ่งนะครับนอกจากอุณหภูมิก็จะมีแรงกระตุ้นเนาะ แต่แนะนำไหมครับ ไม่แนะนำครับ อันนี้ไม่แนะนำเลย ห้ามเลยนะ อันตรายมากก็กระบวนการนี้ก็จะเป็นกระบวนการพันฉลากหลังจากที่เราประกอบถ่านเสร็จสมบูรณ์มาแล้วเนี่ยถ่านที่ได้เนี่ยมันจะเป็นถ่านที่ยังไม่มีฉลากยังมีความเป็นอันตรายต่อผู้บริโภคฉลากเนี่ยนอกจากจะสวยงามแล้วเนี่ยยังเป็นฉนวนด้วย ผมจะบอกว่าตอนเด็กๆอะตอนผมเล่นรถคามิยาคือแม่งมีคนบางคนบอกว่าเฮ้ยฐานไม่สวยเว้ยแกะทิ้งไม่ควรทำ ไม่ควรทำอย่างยิ่ง ไม่ควรทำแล้วใช้วัสดุอะไรทำครับฉลาก ก็จะมีเป็นชนิดของ PET หรือบางชนิดก็อาจจะเป็น PVC ขึ้นอยู่กับผู้ผลิตแต่ละเจ้าว่าจะใช้อะไร แต่ของถ่าน Panasonic ใช้อะไรครับ เราจะใช้เพชรเครื่องจักรนี้นะครับก็จะเริ่มจากน้ำถ่านจากกระบวนการประกอบที่เสร็จแล้วนะครับลำเลียงออกมา จากนั้นนะครับก็จะมาตรวจสอบการรั่วอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นมีการเรียนขึ้นมาครับทำอะไรกันต่อฮะ เริ่มพันฉลากพันก้อนต่อก้อนเลย ขั้นตอนนี้ก็จะมีการยิงวันหมดอายุก็หลังจากพันฉลากเสร็จแล้วนะครับก็จะมาตรวจสอบคุณภาพอีกครั้งก็คือเช็คโวลต์กับแอมป์แล้วก็ตรวจรูปลักษณ์ภายนอกเพิ่มอีกอย่างเช่น ตรวจความโสกปรกโดยผ่านระบบตรวจจับด้วยภาพหรือ image sensor ตรวจสอบรอยบุบอีกทีนี้ก็จะใช้กล้องประมาณ5ตัวในการตรวจจับก็จะเป็นระบบอัตโนมัติทั้งหมดถ้ามันมีปัญหานะครับมันก็จะทำการดีดของเสียออกมาก็หลังจากนั้นนะครับฐานพวกนี้ก็จะถูกส่งนะครับไปยังแผนกแพ็คต่อไป ผมเห็นฉลากครับตัวสีแดงกับตัวสีฟ้าตัวสีแดงที่เป็นอัลคาไลน์กับอีกตัวหนึงเป็นอีโวตาแตกต่างกันยังไงครับ มวลสารด้านในองค์ประกอบด้านในแตกต่างกันนะครับประสิทธิภาพก็แตกต่างกัน ตัวของอีโวต้าเนี่ยจะใช้สำหรับตัวอุปกรณ์ที่กำลังไฟฟ้าสูงถ้าสำหรับถ่านแมงกานีสหรือซิงค์คาร์บอนเนี่ยนะครับมันก็จะใช้สำหรับอุปกรณ์ที่ไฟฟ้าใช้ไฟไม่มากนะครับอย่างเช่นพวกนาฬิกา รีโมท ถ้าเป็นรีโมทรุ่นใหม่ๆเป็นรีโมทสมาร์ททีวีอันนี้แนะนำให้ใช้อีโวต้าหรืออันคาไลน์ก็ได้พวกที่เป็นลักษณะเหมือนเมาส์พวกเนี้ยถ้าใส่แมงกานีสใส่ได้ก็แป๊บเดียวหมดสำหรับมาตรฐานมอกนะครับสามารถดูได้ที่ฉลากทั้งอัลคาไลน์ธรรมดาแล้วก็อัลคาไลน์อีโวต้า แสดงว่าที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นถ่านที่พร้อมใช้งานแล้ว ถูกต้องครับ หมายถึงว่าหุ้มแบบปลอดภัยแล้วด้วย ผมเห็นมีอะไรเนี่ย SNI นี่คืออะไรครับเนี่ยที่อยู่บนฉลาก ก็ SNI นั้นเป็นมาตรฐานของอินโดนีเซียในการผลิตถ่านไฟฉายนะครับที่จะส่งขายให้กับประเทศอินโดนีเซีย อ๋อเราส่งออกไปนู่นเหรอครับ ใช่ครับ อีกอันหนึ่งก็คือมีมกย่อมาจาก แม่กุ๊ก มาตรฐานแม่เพื่อน ใช่เพราะแม่กุ๊กเป็นคนแบบละเอียดถี่ถ้วน ถ้าผ่านแม่กุ๊กบอกว่าโอเคก็ถือว่าโอเค ซึ่งมกคืออะไรนะครับ มกก็คือมาตรฐานของไทยนะครับในการควบคุมการผลิตถ่านไฟฉาย ซึ่งถ่าน Panasonic ของเราเนี่ยเป็นเจ้าแรกแล้วก็เจ้าเดียวในไทยนะครับที่ได้มาตรฐานอุตสาหกรรมการผลิต ก็จะมีอัลคาไลน์ธรรมดาอัลคาไลน์อีโวต้า ได้หมด แสดงว่าพวกถ่านแบบไม้ดำๆที่คุณซื้อตามตลาดอะแล้วเอาไปหุงข้าวอะไรตามบ้านอันนั้นอันตรายนะ อันนั้นไม่ได้มอก ไม่มี นะ ใช่ไหม ระวังนะเพราะบางบ้านอะซื้อไอ้ถ่านดำๆอย่างนี้ไปอะพอหุงข้าวใช่ปะควันขโมงเต็มบ้านเลย ยังดีนะผมเห็นบางคนเอาถ่านดำๆกันนะจะใส่รีโมท จริงปะเนี่ย ใช้ไม่ได้ บ้าที่สุดอ่ะท่องพร้อมกันพานาติดตึงตา สินค้าเขาดี ไฟแรงเต็มพลัง ลองไปสักอันสิ หลังจากที่เราพาไปดูขั้นตอนการประกอบแล้วเนี่ยฮะจะมีขั้นตอนการตรวจสอบคุณภาพอยู่ การตรวจสอบนะครับหลักๆ ก็จะเป็นการตรวจสอบการปนเปื้อนของสารที่เรานำมาทำถ่านเกือบทุกชนิด และที่สำคัญก็คือเราตรวจสอบสารอันตรายที่เป็นไปตามมาตรฐานของโรสก็คือสารต้องห้ามอันตรายของยุโรปประมาณ10 ชนิด ก็จะเป็นพวกแคดเมียมนะครับพวกตระกูลพาทาเลตต่างๆ พวกเนี้ยนะครับที่เป็นสารอันตราย สารภาพแล้วเห็นแวบแรกนึกว่าเครื่องตู้กดน้ำคือเอาถ่านไปเรียงใส่เหรอครับ ถูกต้องครับ จริง ๆ ห้องนี้นะครับก็จะเป็นห้องในการตรวจสอบและก็ยืนยันคุณภาพอีกครั้งหนึ่งฐานทุกล็อตที่ผลิตนะครับจะนำมาทดสอบที่นี่ การทดสอบเนี่ยเราก็จะมีหลากหลายมาตรฐาน อย่างแรกก็คือมอกที่เราพูดถึงอย่างที่ 2 ก็คือมาตรฐาน IEC นะครับก็คือเป็นมาตรฐานของทั่วโลกสากลของการผลิตถ่านไฟฉาย และมาตรฐานที่ว่านี่มันคืออะไร ก็คือเป็นการทดลองการใช้ไฟฟ้าอยู่หลายๆโหมดของการใช้ไฟของแต่ละอุปกรณ์นั่นเองอย่างเช่นรีโมททีวีเนี่ยถ้าใส่ถ่านอัลคาไลน์เนี่ยควรจะใช้ได้อย่างน้อยกี่ชั่วโมง ซึ่งถึงแม้ว่าถ่านนะครับจะมีคุณประโยชน์ขนาดนี้นะครับแต่ก็ยังมีคนที่ไม่ชอบอยู่ ใช่ นะครับมีศิลปินนักร้องบางท่านเนี่ยเขาก็แต่งเพลงมาบอกว่าต่อต้านให้เลิกใช้ถ่านศิลปินนั้นกลุ่ม Big Ass มั้งตอนนั้นเขาออกมาร้องเพลงคนไม่เอาถ่านไม่แน่ใจว่าทางนี้ได้มีผลกระทบบ้างไหมฮะ ไม่น่าจะมีผลกระทบนะ แต่ตอนเบาปานก็ช่วยได้เยอะนะ ที่ความเหงาเป็นคู่บวกคู่ลบอ่ะอันนั้นก็ฟื้นอยู่ ก็เลย นะ กลับมา ก็เลยกลับมาคัมแบ็ก ชอบตรงที่เขาแบบไม่มีผลกระทบครับ ก่อนจะเข้าสู่แพ็คกิ้งตรงนี้มีตู้ที่น่าสนใจมาก
แม้ว่าผลิตภัณฑ์ด้านในตู้จะดูเหมือนกัน แต่ว่ามีความแตกต่างกันใช่ไหมครับ ฐานด้านในนะครับก็จะเป็นเหมือนกัน แต่ว่ารูปลักษณ์ต่างกันเฉยๆรูปลักษณ์นี่ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าของแต่ละประเทศว่าเราส่งไปที่ไหน การที่เราต้องส่งไปต่างประเทศด้วยนะครับคือแสดงว่าโรงงานผลิตของเอเชียเนี่ยมีแค่เราหรือเปล่าฮะ ถ้าเป็นฐานไซส์ 2A 3A 9 โวลต์เนี่ยฮะก็จะเป็นที่นี่ผลิต แต่ถ้าเป็นไซส์อื่นก็จะเป็นอีกโรงหนึ่งผลิต จริง ๆ ที่เรามาโชว์นี่แค่บางส่วนนะครับ จริง ๆ มีมากกว่านี้อีก ตู้นี้หลักๆเนี่ยก็จะเป็น blister pack ธรรมดาคำว่า blister pack ก็คือจะเป็นแพ็กเกจที่เน้นโชว์ตัวสินค้าผ่านการติดด้วยกระดาษที่มีสีสันหน่อย อันนี้ก็จะเป็นโปรดักต์ใหม่ของเรานะครับก็จะเป็นตัว paper pack paper pack ก็คือหมายความว่าใช้กระดาษทำทั้งหมด จะบอกว่านี่เป็นพวกใหม่หมดตู้นี้มาโชว์ได้เพราะเป็นถ่านไฟใหม่ถ้าเป็นถ่านไฟเก่ามันร้อนวางไม่ได้มันรอวันรื้อฟื้น อันนี้มีปัญหากับทางโรงงาน ชอบไหมชอบไหม ชอบ ไม่มีครับ แล้วคนมาทีหลัง ต้องทน ต้องฝืนกับมุกแบบนี้ ขอโทษคนดูนะครับ นี่ก็จะเป็นลายการผลิต blister pack นะครับรูปลักษณ์นี้ก็จะเป็น blister pack ปกติทั่วๆไปจะประกอบไปด้วยถ่านที่เราผ่านการพันฉลากมาแล้วก็ตรวจสอบคุณภาพแล้วจากนั้นก็นำถ่านเนี่ยใส่ไปในถ้วยพลาสติกจากนั้นก็ใส่กระดาษลงไป แล้วก็จะมีการตรวจสอบบาร์โค้ดด้วยตรวจสอบรุ่นด้วยรุ่นของการผลิตเพราะปัจจุบันเนี่ยเรามีรุ่นค่อนข้างเยอะจากนั้นก็ทำให้ติดกันด้วยกระบวนการทำความร้อนแล้วก็กดอัดเข้าด้วยกันก็หลังจากที่ product นะครับได้ทำการบิสให้ติดกันแบบนี้แล้วนะครับพนักงานก็จะทำการตรวจสอบแล้วก็ยิงวันหมดอายุอีกรอบหนึ่งบนแพ็คของ blister เพราะว่าถ้าเราใส่เข้าไปในแพ็กเกจ blister แล้วเนี่ยเรามองไม่เห็นแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องยิงที่ blister card อีกรอบหนึ่งจากนั้นก็พนักงานก็จะบรรจุลงกล่องแล้วก็ส่งไปที่สโตร์ต่อไปวันนี้ก็คือเป็นรูปแบบการแพ็คแบบ blister ทั่วๆไปนอกจาก blister pack ธรรมดาแล้วนะครับเราก็จะมีแพ็กเกจแบบใหม่นะครับซึ่งทางหน่วยงานวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์เราเนี่ยออกแบบมาใหม่เลยนะครับก็จะเป็นแพ็กเกจที่ลดการใช้พลาสติกอย่างที่ผมเคยเกริ่นนำไว้ตัวแพ็กเกจเนี่ยนะครับก็จะเป็นกระดาษซะส่วนใหญ่สามารถลดพลาสติกได้ถึง 75% เลยตอนแรกก็คือขึ้นรูปก่อนนะครับขึ้นรูปซองจากนั้นเครื่องจักรเนี่ยก็จะหยิบถ่านนะครับใส่ลงไปในซองเลยด้วยขั้นตอนอัตโนมัติจากนั้นก็จะหยอดกาวสูตรพิเศษเพราะว่าถ่านเรารับประกัน 10 ปีถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นกาวก็ต้องมีความคงทนด้วยก็พนักงานจะตรวจสอบลูกลักษณ์นะครับว่ามีความผิดปกติอะไรหรือเปล่าเศษกาวหยอดเกินไหมมีรอยขูดตัวหนังสือเลอะเบลออะไรหรือเปล่าจากนั้นก็จะแพ็คลงกล่อง ซึ่งแพ็คที่เป็นกระดาษแบบนี้เราส่งออกหรือเปล่าครับ อันนี้มีอยู่ในไทยครับแพ็กเกจนี้มีขายเฉพาะในไทย ซึ่งถ้าคุณผู้ดูกำลังจะย้ายบ้าน หรือแม้ว่าอะไรถ่านในบ้านมันหมดนะครับ แล้วคุณค้นพบว่าการหมุนถ่านหรือตบถ่านแล้ว ฟื้นคืนชีพเขาไม่ได้ แช่ตู้เย็นแล้วไม่รอด ไปตามร้านสะดวกซื้อไปตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ แล้วก็มองหาถ่านPanasonic จะเป็นรุ่นแมงกานีสก็ได้ จะเป็นรุ่นอัลคาไลน์หรือจะเป็นรุ่นอีโวต้า ซึ่งฟังจากตรงนี้แล้วกล้าซื้อแพ็คใหญ่ฮะ มันเก็บได้ตั้ง 10 เพราะ ปี มัน10 ปีไง ต่อไปนี้ก็อาจจะแบบอยากซื้อแพ็คใหญ่ๆมากขึ้น ซึ่งถ้าอยู่ในระยะเวลา 10 ปีนั้น แน่ใจได้เลยว่าถ่านทนทานแล้วก็พลังแรงแน่นอน ใช้ได้กับทุกอุปกรณ์แน่นอนครับ ตอนนี้เราอยู่กันในโซนโชว์รูมนะครับ ซึ่งไกด์ของโซนนี้แนะนำตัวครับ ผมชื่อทักยะนะครับชื่อเล่นโทนี่ผมเป็น MD ของ Panasonic Energy ประเทศไทยจำกัดผมอยู่ที่นี่ประมาณ5 ปีแล้วนะครับแต่ครั้งนี้ครั้งที่ 3ก็สมัยก่อนประมาณ30 ปีที่แล้วผมทำเรียนหนังสือที่มหาวิทยาลัยจุฬานะครับ โอ้นี่สั่งเรียนคณะอะไรครับ อักษรศาสตร์แต่ก็สำหรับคนต่างชาติ1 ปีเท่านั้น แล้วแบ็กกราวด์การศึกษาจริง ๆ ที่ไม่ใช่อักษรศาสตร์ล่ะครับ เศรษฐกิจ เศรษฐศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ ก่อนที่จะไปดูโชว์รูม ผมอยากให้ดูอย่างหนึ่งสำหรับคนที่แยกขยะน่าจะชอบสิ่งนี้มาก หนัก หนักครับ ตอนแรกว่าจะยกเข้าไปตรงนู้น เราจะหาไอตัวรีไซเคิลแบบนี้ได้ที่ไหนบ้างครับ เราร่วมมือกับ CPO 7-Eleven นะครับตัวนี้ก็ทั้งหมดก็1,000 สาขาเราก็ติดตั้งแบตเตอรี่ correction box นะครับทั้งหมด72 จังหวัด เพราะว่าปกติเวลาผมจะทิ้งถ่านไฟฉายจะไม่รู้ว่าจะทิ้งที่ไหนอยากจะแยกขยะเหมือนกันไม่รู้ว่ามันมีสารพิษมีอะไรไหมอะไรเงี้ย สมัยก่อนผมจะไปเมกะบางนาจะมีจุดรับอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้มีที่เซเว่นใช่ไหมครับ ใช่ครับ ของ Panasonic ใช่ครับ ว้าว ที่เราเก็บมารีไซเคิลเนี่ยมีบางส่วนที่ใช้ได้ปะครับ ใช้ไม่ได้นะครับทั้งหมดก็ใช้หมดแล้ว ก็เอาคืนมาที่โรงงานของเราด้วยก็แล้วก็เอาไปที่สตีลคัมพานี UMC Metal ก็แล้วก็รีไซเคิลเป็นสตีล เอาพวกส่วนผสมที่เป็นเคมีออกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็เหล็กก็เอาไป reuse ทั้งหมดก็ใส่ใน
อิเล็กทริกฟาร์เนสก็เปลี่ยนเป็นสตีลทั้งหมดด้วยนะครับ เอาไปหลอมเลย ใช่ ใช่ไหมครับ ใช่ครับ แล้วในโชว์รูมมีอะไรให้ดูบ้างครับ มีสินค้าของเราทั้งหมดด้วยของเราก็มีสินค้า Panasonic Evolta นะครับแล้วก็ Panasonic Alkaline Panasonic Manganese สีดำ โชว์รูมที่เนี่ยเวลาเขาโชว์ถ่านอ่ะเขาโชว์อุปกรณ์ที่ใช้ถ่านอันนั้นไว้ด้วยทามิยาอย่างเงี้ยใส่ของเล่น นาฬิกา เมาส์อะไรแบบเนี้ยคิดถึงรุ่นนี้มากเลยครับ ที่มีช้างอ่ะ ใช่ คิดถึงสีนี้จังน่ากลับมาทำเรโทรนะฮะ ตอนนี้ก็ยังขายอยู่นะครับ หรอ ขายอยู่ที่ภาคเหนือภาคอีสานนะครับ แล้วตะเกียบผมเห็นด้านหน้าเนี่ยมีสิ่งน่าสนใจคือที่เนี่ยใช้โซลาร์เซลล์ด้วยใช่ไหมครับ ประมาณ 10%ของ พลังงานที่ พ ใช้ ลังงานที่ใช้ในโรงงานด้วย 10%ถือว่าเยอะ ที่เหลือก็คือใช้ถ่านไฟฉายแหละเสียบกับเครื่องจักร มันจะไปมันเปลืองไป โรงงานของเราเป็นคาร์บอนนิวทรัล PAS 2060 อันนี้ก็ Certificate by SGS คาร์บอนนิวทรัล Factory สินค้าก็มีโลโก้คาร์บอนนิวทรัลนะครับ ความเป็นกลางทางคาร์บอน อนาคตเรื่องของค่าคาร์บอนของโรงงานจะสำคัญมาก แล้วที่เนี่ยครับเวลาทำฐานขึ้นมาครับได้ส่งออกไปที่ไหนบ้างไหมฮะ ส่งไปทางประเทศทั้งหมดมากกว่า 30 ประเทศด้วย นอกจากในประเทศไทยด้วยก็แล้วก็ส่งออกที่ประเทศญี่ปุ่นUSA South America ก็เอเชียก็ทางประเทศด้วย ก็มาเลเซียฟิลิปปินส์ แสดงว่าเราเป็นผู้สร้างฐานอันเนี้ยที่โรงงานไทยเป็นหลักด้วยเหรอครับ ใช่ครับ แล้วตัวโรงงานของโรงงานเนี้ยครับตั้งมาแล้วกี่ปีครับ 2,504ก็เกือบ63 ปีแล้วนะ แต่ก็จริงนะเพราะตั้งแต่เกิดมาก็อยู่คู่กับเรามาตลอดแล้ว Panasonic เนาะอันนี้รุ่นนี้สวยมากเลยครับ อันนี้ตอนเด็กๆจำความได้เลย เอ้ย คุณจำกันได้ป่าวว่าก่อนที่จะเป็น Panasonic แบรนด์จะเป็น National Panasonic แต่ก่อนหน้านั้นก็คือ National เด็กๆ รุ่นนี้เกิดมาอาจจะคุ้นกับ Panasonic ใช่ แต่ว่ารุ่นเนี้ยเกิดมาคือ National อ่ะคุณดูอันนี้เลย National เลยไอตัวของเล่นเราสมัยก่อน หรือถ้ามาดูตรงฐานเนี้ยเป็น national นะ แต่ว่ารูปทรงเนี่ยจะคล้ายๆกัน Envelope นี่ก็ของที่นี่เหรอครับ ก็ของ Panasonic นะครับ Rechargeable Battery นะครับผลิตที่ญี่ปุ่นก็แล้วก็นำเข้า เอาล่ะ ข้างๆ มีอะไรมาให้ฮะ อันนี้ gift กิฟต์โอ้ สำหรับทุกคนด้ เรี วย กว่าอะไรนะพี่นัทภาษาญี่ปุ่น โอมิยาเกะ อ่า โอมิยาเกะใช่ครับ ใช่ไหมครับ โอเค โอ้ ครับ โหคุณเท่ว่ะเท่ต่อเลยดี อยากได้อันนี้ขอบ สิ คุ น ณ ค้าของเราที่ผลิตที่นี่นะครับ ก็ Evolta Alkaline Manganese สีดำก็ทันช้านะครับ คือตอนเนี้ยคุณ MD ของเราเก่งมือแน่นเลยนะ แบบผมดึงออกนะเขายังดึงกลับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะครับ โอ้กว่าจะปล่อยมือดึงแน่นมากเลยอ่ะเหมือนจะไม่ได้แล้ว เฮ้ยพี่นัทรับหน่อยโอเค ขอบคุณมากครับ ถือว่าเป็นการมาดูโรงงานที่เขาเรียกว่าครบถ้วน ก็ถือว่าเป็นแม่แบบที่ดี อยากให้ดู Panasonic เป็นแม่แบบจริงเรื่อง ตอนจบให้มีการให้ของฟรีพวกเรา ชื่อเรื่องกรีน ยอม คาร์บอนซีโร่อะไรอย่าง คา นี้ ร์ เห บ ร อน อ คาร์บอนขอบคุณมากๆนะครับ คุณโทนี่ซังแล้วก็ขอบคุณทีม Panasonic ทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ